ฝนกระหน่ำไม่หยุดฉุดไม่อยู่พายุบัวลอยถล่มโคราชซ้ำเติมน้ำท่วมตลาดพี่มายหนักกว่าเดิมโรงเรียนต้องปิดวัดวาอารามจมบาดาลชาวบ้านเอือมระอาสัญจรลำบากหลังพึ่งเผชิญรากาซาไปหยกอิทธิพลของพายุลูกนี้ยังส่งผลให้หลายจังหวัดเสี่ยงภัยฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันอีกระลอกกรมอุตุเตือนรับมือสถานการณ์ต่อเนื่องปีนี้น้ำท่วมพี่มายเป็นรอบที่3แล้วคุณเคยเจอปัญหาน้ำท่วมแบบนี้ไหมมาแชร์ประสบการณ์และวิธีรับมือกันหน่อยอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารสำคัญนะครับ